Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 อย่าลืมมาอุดหนุนตายุริที่ร้านชาด้วย Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. ที่แรกคือแบบไม่ดีด้วยอย่าให้เขาเพิ่มแป๊บเดียวนี่วิเศษเขาเล่นแบบ So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight it out. สวัสดีน้องเบียร์กับป้าย3นาทีเริ่มยูโรเวย์ดีอ่ะไม่ได้คือรอบเอาแหลกมาจอดกลิ่นเนี่ยเขาไม่ได้สำรวจแข่งไม่ได้วอร์มยางแล้วในส่วนของวอร์มอัพเนี่ยเข้าสู่คอนดิชั่นแหลกในรอบนี้ก็ไม่ได้วอร์มยางอีกมีความกังวลแล้วแต่รอบ2แล้วกันทำเวลาเมื่อวานก่อนนะครับแล้วด้านหลังติดโชว์ทูซ้ายมาที่ขวา2 แอนดู3 บอลจอมสัก4 นาทีแล้วก็ดูทีน้ำเห็นรถตัดที่ต้องไปรับชมแรงขึ้นมาติดทะเลในตอนนี้ทะเลเป๋เลยจะมีสักกี่ครั้งครับมีวันเสาร์วันนักมาดีนะครับบอกว่าวันที่เป็นขึ้นสแตนนะครับยกมาจากเทพมายอมที่เลยครับวันที่มันได้ดอกช่างอาจจะเพิ่งเสียเนี่ยทำไมล่ะจะได้โดนดีนะอยากไปรอเลย
ปีดได้นี่คู่เนี้ยพี่กันมาเนี่ยพี่กันมาเนี่ยเนี่ย ยานพัฒน์ครับ มาแล้ว แตกกันหรอครับโอ้แล้วรถมองเจอคันนำครับแค่นี้ฟอลโล่มีไหมว่าปะทีบตัดประเสริฐกับทีบที่จะหดระยะเข้ามาติดบอลกระจรสันและตอนนี้ได้คูดาวโคโบด้วยเซฟตี้คาร์ครับเอ็นดูโบกมือเลยผมไม่ทราบเลย Every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.